บายดีท่านผู้ชมตอนนี้ก็มาพบกับแม่ทองพันเนาะฝนกำลังตกหนักอยู่ที่ประเทศลาวมีพายุเขาเนาะพายุเขาที่ผ่านบ้านเขาแล้วก็แต่ละกำลังตกมากบ้านนาลาเช้านี้ฝนตกแห้งอะไรฝนตกพี่น้องเอ้ยฝนก็ต้องตกแห้งอะไรนี่ฝนตกแห้งอะไรได้นี่โทรศัพท์เปียกหมดเลยดีเด็กฝนก็ตั้งตกหนักถ่ายฝนตกแห้งลีถ่ายให้ไอ้บ่าวลาวฝนตกตั้งแต่เมื่อวานนี่ยังทันเศร้าอยู่บ้านเรียนไอ้บ่าวลาวเรียกบ่าวลาวเรียนในเนาะฝนตกยุดแล้วบัดนี้ฝนกระยุดบางหันนะพี่น้องฝนห้ากระยุดบางหันเลยท่านผู้ชมเอ้ยฝนตกอะไรร้อนฝนตกแห้งโอ้โหไปเห็นยังหนังแต่เนี้ยตารางที่ไหนว่าชั้นสอนบอกชั้นยังที่ชั้นสอนเป็นยังเหมาะและชั้นสอนเนาะท่านผู้ชมนี่อย่าเฮ็ดนี่แม่สิฉันอย่าเฮ็ดบอกคุณแม่หมอแล้วฉันใส่ฉันสอนนี่ฉันใส่แต่ปลาจิ้วคือกุ้งสุดา
ไม่เย็นเลยป้า เอียนได้ปลาได้เอียนได้เอียนฮะบรามาสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอบใจเนาะขอจบขอขอบใจขอให้กดไลค์กดแชร์ให้แม่น้องเพลงพันธุ์เด้อท่านผู้ชมขอบใจสบายดี